วิดีโอที่เห็นกันไปทั้งหมดในช่วงต้นนะครับผมใช้ตัวกล้อง Action Cam ตัวนี้ครับ Insta360S Pro ในการถ่ายทั้งหมดเลยครับกล้าพูดได้ว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่ใช้งานสนุกมากครับแล้วก็คาดหวังได้ในเรื่องของภาพทั้งตอนกลางวันที่ให้ภาพได้ดีอยู่แล้วครับแล้วก็ตอนกลางคืนครับที่มักเป็นปัญหากับตัวกล้อง Action Cam เนี่ยตอนเนี้ยตัวกล้อง Insta360S Pro ตัวเนี้ยตอนที่ใช้ถ่ายกลางคืนเนี่ยเราได้ภาพที่ดีแล้วก็ภาพสว่าง noise เนี่ยไม่ได้เยอะอย่างที่ผ่านๆมาอีกแล้วครับในด้านสเปคการถ่ายวิดีโอของตัว Insta360S Pro ตัวเนี้ยมาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ระดับ 8K ครับเป็นตัวกล้อง Action Cam ตัวแรกของโลกที่สามารถถ่ายที่ระดับ 8K ได้ครับเพียงแต่ว่าการถ่ายที่ระดับ 8K ของกล้องตัวเนี้ยไม่ใช่สาระสำคัญครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพราะว่ามันมีตัวเลือกตัวของ 8K เนี่ยที่แค่ระดับ24เฟรมเซกอย่างเดียวเท่านั้นผมก็ทำไมไม่มี25ทำไมไม่มี30เฟรมแต่คือพอมาอ่านข้อมูลครับโอเคผมเข้าใจแล้วว่าจริงๆเนี่ย 8K เขาทำมาเพื่อตอนที่ให้ใช้งานจริงๆจังๆเนี่ยที่ 4K หรือ 4K เนี่ยมันสามารถที่จะรับภาพได้สว่างครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้ตัวของ 8K เนี่ยมันจะเป็นตัวของพิกเซลละเอียดเนี่ยซึ่ง 8K เนี่ยมันจะประมาณสัก33 ล้านพิกเซลใช่ไหมครับทีเนี้ยเวลาที่เราใช้ที่ 4K เนี่ยมันจะรวมครับจากพิกเซลย่อยๆของตัว 8K เนี่ยจาก4พิกเซลในตัวของ 8K เนี่ยจะเหลือ1พิกเซลใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยในระดับ 4K ครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เราใช้งานในระดับ 4K นะครับสำหรับตัวของ S Pro เนี่ยมันจะรับความสว่างในตัวของภาพเนี่ยได้เพิ่มขึ้นส่งผลให้เวลาที่เราถ่ายนะทั้งตอนกลางวันเนี่ยก็จะรับช่วงแสงได้ดีขึ้นแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะสามารถให้ภาพได้สว่างนะครับซึ่งในด้านสเปคของการถ่ายวิดีโอ 4K นะครับก็จะมีตัวเลือกตั้งแต่24เฟรม25เฟรม30เฟรม48เฟรมแล้วก็50เฟรม60เฟรม per sec แล้วก็ไปจนถึงในระดับที่เป็น slow motion นะครับสามารถถ่ายได้ที่100เฟรมหรือ120เฟรม per sec ก็สามารถทำได้ครับส่วนภาพนิ่งนะครับสามารถถ่ายได้ถึงระดับ48ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ถ้าเราดูที่หน้าเลนส์เนี่ยที่เป็นขอบสีแดงตรงนี้มาพร้อมกับตัวหนังสือไลกาตรงนี้ครับนั่นหมายความว่ากล้องตัวนี้ครับ S Pro เนี่ยเขาพัฒนาในส่วนของเลนส์เนี่ยกับทางไลกาครับซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ดีมากครับส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่ทาง Insta360 ใส่ไว้ให้กับตัวของ S Pro ตัวนี้ให้เราได้ใช้งานสนุกมากเนี่ยมีอีกหลายอย่างมากเลยครับผมได้ใช้งานอย่างเช่นอาทิว่าเรื่องของ GPS data ครับที่สามารถจะซิงข้อมูลตัวของ GPS data จากโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้ไปขึ้นข้อมูลนะครับทั้งเรื่องความเร็วนะครับเรื่องของระยะทางที่เราวิ่งไปนะครับรถที่เราวิ่งไปเนี่ยเรื่องของความชันนะครับ slope เนี่ยก็สามารถโชว์ได้อยู่บนหน้าจอที่เราบันทึกด้วยตัวของ Insta360S Pro ตัวนี้ได้ด้วยครับแล้วก็ยังมีเตรียมนะครับในตัวของฟีเจอร์พื้นฐานที่เตรียมไว้ให้ใช้งานสนุกๆเนี่ยอย่างเช่นตัวของ Time Lapse ครับที่ผมกล้าพูดได้ว่าเป็นกล้อง Action Cam ที่อธิบายในเรื่องของการถ่าย Time Lapse เนี่ยเป็นภาษามนุษย์ที่เข้าใจง่ายครับอย่างเช่นถ้าเราเลือกไปที่ให้มันถ่ายทุกๆ2วิเนี่ยจะเหมาะกับตัวของการถ่ายแบบ City Rush Hour ที่มันเป็นแบบเมืองที่รีบเร่งอะไรแบบนี้ครับถ้าเราเลือกไปที่การถ่ายที่ครั้งละ5วิของตัว Time Lapse เนี่ยก็จะเหมาะครับเขาจะขึ้นมาเลยครับเหมาะกับการถ่ายที่เป็นลักษณะ Sunset Sunrise อะไรแบบนี้ครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยครับในการที่ใช้งานถ่าย Time Lapse เนี่ยว่าเราต้องตั้งค่าเนี่ยไปที่การถ่ายรูปครั้งละกี่วินาทีครับซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่เราถ่าย Time Lapse เนี่ยปกติทั่วไปมันคือถ่ายได้ครั้งเดียวอย่างเช่นคุณจะถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแบบนี้ในจังหวะที่คุณช่วงแบบเย็นหรือแบบช่วงคุณตื่นนอนมาเช้าเนี่ยแล้วคุณจะถ่าย Time Lapse เนี่ยถ้าเราไม่ได้แบบมีในหัวว่าเฮ้ยมันจะต้องตั้งกี่วิเนี่ยบางทีเราจะนอยว่าไอ้ที่เราถ่ายไปเนี่ยมันโอเคไหมมันเพียงพอไหมหรือเราจะต้องตั้งค่าแบบไหนซึ่งพอมีตัวของคำสั่งนะครับที่แบบเป็นเมนูบอกเราแบบนี้เนี่ยมันช่วยอำนวยความสะดวกได้มากครับรวมถึงอีกอันนึงครับที่มีมาให้ในตัวกล้องเนี่ยก็คือเรื่องของการถ่ายที่เป็นตัวของ Star Lab StarTale อันเนี้ยก็สามารถที่จะเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยถ่ายตัวของ StarTale ได้ง่ายครับผมเนี่ยไปถ่าย StarTale มาเนี่ยโหตอนที่ขึ้นดอยไปเนี่ยอันเนี้ยผมตั้งออโต้ในตัวกล้องหมดเลยครับก็ได้ภาพอย่างที่เห็นออกมาเนี่ยซึ่งเป็นการถ่ายStarTale ครั้งแรกซึ่งเวลาที่เราถ่ายดาวลักษณะนี้ก็เช่นกันว่ามันคือเรารอนานมากอย่างการถ่าย StarTale เนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือผมให้ตัวกล้องเนี่ยมันแบบแคปเจอร์ภาพไปเนี่ยประมาณสัก
กว่าภาพอาจจะไม่แน่ใจว่าถึง 5,000 ภาพไหมในช่วงเนี่ยที่เห็นเป็นหางขึ้นไปแค่นั้นเองครับซึ่งเวลาที่เราใช้ตัวของ StarTale เนี่ยมันคือครั้งเดียวสมมุติคุณขึ้นดอยไปแค่คืนเดียวแบบที่ผมไปเนี่ยแล้วคุณต้องได้ภาพนี้ออกมาเนี่ยมันคือเราอย่าผิดพลาดเด็ดขาดเพราะถ้าเราผิดพลาดเนี่ยก็จะไม่ได้ StarTale แบบที่ผมถ่ายมาให้ดูครับรวมถึงกล้องตัวนี้นะครับมีตัวของชิป AI อยู่ในตัวกล้องด้วยครับเป็นกล้อง Action Cam ตัวแรกของโลกที่ใส่ตัวของชิป AI เข้ามาชิป AI มีหน้าที่ประมวลผลนะครับก็คือเวลาที่เราถ่ายตัววิดีโอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถให้ AI เนี่ยมันเข้าไปอ่านตัวของฟุตเทจวิดีโอของเราเนี่ยแล้วก็ทำเป็นไฮไลท์ออกมาเนี่ยแล้วก็ตัดออกมาเป็นวิดีโอให้เราได้ดูได้ด้วยครับซึ่งเรียกว่าสามารถที่ใช้กล้องตัวนี้แทบจะจบนะครับงานในตัวกล้องได้เลยรวมถึงอีกอันนึงที่ผมชอบมากครับที่ทาง Insta เนี่ยใส่เรื่องของการเจนวิดีโอครับให้เป็นตัวของกราฟิกด้วยตัวของ AI เข้ามาให้ในตัวของแอป Insta 360 บนโทรศัพท์มือถือให้ใช้งานคู่กับตัวของ S Pro ตัวนี้ครับเวลาที่เราใช้งานอันเนี้ยมันคือการที่เราเหมือนถ้าใครที่คุ้นเคยกับการแบบเจนภาพด้วยตัว AI นะครับที่แบบเห็นตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเจนรูปนิ่งเนี่ยแต่อันเนี้ยก็คือมันเป็นการเจนเรื่องของฟุตเทจวิดีโอครับเวลาที่เราถ่ายตัวของวิดีโอออกมาเนี่ยมันสามารถเอาไปเข้าในตัวของแอป Insta 360ปุ๊บแล้วก็ไปเลือกของตัวของAI Wrap ออกมาเนี่ยแล้วก็เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะให้ตัวธีมเนี่ยที่มันเจนตัวกราฟิกเนี่ยให้มันเป็นแบบไหนจะมีให้เลือกนะครับตัวของ Preset AI เนี่ยก็เป็นตัวของไซไฟแบบเนี้ยครับตัวของธีมที่เป็นไซเบอร์พังเป็นโลกอนาคตนะครับแบบนี้แล้วก็มีที่เป็นธีมวินเตอร์ที่เพิ่งออกมาในช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนี้ยก็มีให้เลือกแต่ถ้าพูดมาถึงตรงนี้นะครับแล้วใครรู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่ถูกใจเนี่ยจริงๆเราสามารถคัสตอมตัวคำสั่งในการเจน AI เนี่ยลงไปได้ครับหรือที่ภาษาเวลาที่เราเห็นคนเรียกในการเจนภาพตัวของ AI เนี่ยก็คือเราสามารถคีย์ลงไปได้ครับคำสั่งพร้อมเนี่ยว่าเราอยากให้ตัวของวิดีโอที่มันจะเจนด้วย AI เนี่ยออกมาเป็นแบบไหนครับซึ่งตรงนี้ต้องเรียนรู้นิดนึงนะครับเรื่องของการ Gen AI ของวิดีโอในตัวของ S Pro เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นตัวของภาพที่เป็นกราฟิกที่มัน Gen ด้วย AI เนี่ยตลอดทั้งวิดีโอที่เราถ่ายนะครับในตัวของที่เป็นแอปของ Insta เนี่ยเขาจะกำหนดนะครับว่าให้ Gen ในแบบช่วงสั้นๆครับเพื่อที่ว่าตอนที่เราออกคำสั่งไปว่าจะให้ Gen AI เนี่ยมันจะต้องส่งข้อมูลขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์ก่อนพอขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์เสร็จปุ๊บมันก็จะแบบไปเจนตัวของกราฟิกออกมาเนี่ยแล้วก็ส่งกลับมาให้เราในตัวของแอปครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเจนตัวของ AI เนี่ยได้ช่วงสั้นๆประมาณสัก4 วิ 8 วิอะไรประมาณนี้ครับในการใช้งานตัวกล้อง S Pro ตัวนี้นะครับตลอดทริปที่ผมพาไปเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแนวว่าผมหยิบกล้องอื่นมาถ่ายเนี่ยน้อยครั้งมากครับกลายเป็นว่าตลอด10 วันที่ผมไปทริปเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยผมใช้ตัวกล้องตัวนี้เป็นหลักเลยครับประมาณสัก99%ด้วยซ้ำเนี่ยที่ผมใช้กล้องตัวนี้อย่างเดียวเลยในการที่ถ่ายทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับเวลาที่ใช้งานตัวของ S Pro เนี่ยก็คือตัวของหน้าจอเขาเนี่ยเขาจะพลิกขึ้นมาได้แบบนี้ครับทำให้เวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นตัวเองเนี่ยได้ที่จอขนาดใหญ่ครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกับตัวของกล้อง Action Cam อื่นๆที่ตัวของหน้าจอด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นก็จะเป็นตัวของการแสดงผลที่เป็นจอที่2เวลาที่เราใช้งานเนี่ยจอมันจะอยู่แบบนี้แล้วเราก็มองที่จอเล็กแบบนี้แต่คืออันเนี้ยมันเต็มตาทุกคนมันเต็มตาแล้วก็ผมลองหมดแล้วครับเทียบกับตัวของยี่ห้ออื่นเนี่ยอันเนี้ยพอมาอยู่บนจอใหญ่แล้วผมไปใช้เป็นจอเล็กเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าอันเนี้ยมันสบายตากว่านะครับเวลาที่ใช้งานเนี่ยข้อสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าผมเอามาบล็อกแล้วผมก็เห็นตัวเองในลักษณะที่พลิกจอขึ้นมาแบบนี้อย่างเดียวแต่คือจอที่มันสามารถพลิกขึ้นมาได้แบบเนี้ยเอาจริงครับในการใช้งานตอนที่ไปทริปเนี่ยผมใช้งานในลักษณะที่ผมอยู่ท่าทางประมาณเนี้ยพลิกจอลงมาแบบเนี้ยแล้วผมก็ดูในมุมมองที่มันลักษณะที่เป็นการถ่ายในมุมต่ำเนี่ยมันสะดวกมากครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะแตกต่างกับกล้องอื่นที่ตัวจอด้านหลังจะเป็นจอตายตัวไม่สามารถพลิกขึ้นมาได้บ่อยครั้งมากเวลาที่ถ่ายในมุมต่ำลงไปแบบนี้หรือตอนที่แบบผมอินเสิร์ตแล้วผมยกกล้องขึ้นมาเป็นเหมือนลิฟต์แบบเนี้ยครับผมก็สามารถดูที่ตัวจอด้านหลังได้ง่ายพรีวิวได้ง่ายอันเนี้ยอำนวยความสะดวกในการถ่ายมากครับในการถ่ายวิดีโอด้วยตัวกล้อง Insta360 S Pro ตัวนี้ตอน
อนกลางวันเนี่ยโหต้องบอกว่ามันแบบไม่มีอะไรต้องห่วงเลยครับตรงนี้มันเก็บช่วงแสงต่างๆเนี่ยได้ดีมากครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานนะครับแล้วเราเลือกตั้งค่านะครับตัวของ frame rate เนี่ยก็คือที่24 frame per sec หรือที่25 frame per sec หรือที่30 frame per sec เนี่ยมันจะเก็บช่วงแสงในลักษณะที่เป็นตัวของ active HDR ครับหมายความว่ามันจะเก็บช่วงแสงและสีเนี่ยที่กว้างขึ้นถ้าเป็นตอนที่เราไปเที่ยวเนี่ยเราเจอท้องฟ้าสีแบบใสๆแบบสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเห็นท้องฟ้าที่มันตัดกับเมฆขาวๆเนี่ยได้ดีมากครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นความสามารถที่อยู่ในตัวกล้องของตัว S Pro ตัวนี้ครับส่วนการถ่าย slow motion ที่100 frame per sec นะครับตรงนี้ผมก็มีโอกาสได้ลองตอนที่ไปเชียงใหม่ครับในจังหวะที่ผมไปนั่งอยู่ที่ร้านอาหารในตอนสายๆอยู่ตรงแถวๆประตูท่าแพตรงคูเมืองเนี่ยก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่นกพิราบมันเกาะอยู่ตรงที่เป็นประตูเมืองเก่าเนี่ยเยอะแล้วก็ผมสังเกตเห็นแวบๆว่าเดี๋ยวนกมันก็ขึ้นบินขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ลงแล้วมันก็จะเป็นจังหวะเงี้ยอยู่เรื่อยๆบินขึ้นแล้วมันก็บินลงบินขึ้นก็บินลงก็เลยข้ามถนนไปดูตรงคูเมืองตรงประตูตรงนั้นน่ะว่าทำไมนกมันบินแบบนั้นพอไปเห็นก็ถึงบางอ้อเลยทุกคนก็คือมันเหมือนเป็นว่าเป็นพื้นที่โล่งๆนะตรงนั้นแล้วก็จะมีชาวบ้านที่เขามาแบบเหมือนแบบถ้านักท่องเที่ยวอยากถ่ายคู่กับนกพิราบแบบเดี๋ยวทำให้ก็โปรยอาหารไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะจัดแจงบอกนักท่องเที่ยวเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่นกพิราบให้มันบินขึ้นมาจะได้ภาพสวยๆหรือแบบให้วิ่งฝ่านกพิราบไปทางซ้ายตรงนู้นนะตรงนั้นหรือแบบให้วิ่งฝ่าออกมาด้านหน้าหากล้องอะไรแบบเนี้ยผมก็ไปยืนดูอยู่แป๊บเดียวก็เฮ้ยเดี๋ยวเราลองถ่ายด้วยตัวของ slow motion 4K 100 เฟรมดีกว่าว่าภาพออกมาเป็นยังไงก็ไปยืนถ่ายอยู่ด้านหลังแบบนี้ภาพที่ได้ออกมานะครับตัวของ 4K 100 เฟรมก็อย่างที่เห็นตรงนี้เลยครับ ทีเนี้ยที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยก็คือการใช้ตัวของ S Pro ในการถ่ายกลางวันที่มันทำได้ดีใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหาครับกับกล้อง Action Cam มาตลอดเนี่ยก็คือการถ่ายกลางคืนครับซึ่งเวลาที่เราถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนด้วยตัวของ S Pro ตัวเนี้ยเขาจะมีโหมดเฉพาะขึ้นมาอีกโหมดนะครับก็คือชื่อว่าโหมด Pure Video ครับที่จะเหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อยหรือตอนกลางคืนครับตรงนี้ซึ่งเวลาที่เราเลือกตัวของ Pure Video นะครับเวลาที่เราถ่ายกลางคืนเนี่ยก็จะมีการเร่งช่วงแสงขึ้นมาให้ภาพเนี่ยมันยังสว่างอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยไม่ว่าผมจะไปถ่ายตรงไหนผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกล้อง Action Cam เนี่ยที่ถ่ายกลางคืนได้โอเคคาดหวังได้แล้วก็จังหวะที่แบบจะถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยผมกล้าที่จะหยิบขึ้นมาถ่ายแบบปุ๊บเนี่ยได้ง่ายเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันยังได้ภาพที่ดีอยู่ยังได้ภาพที่สว่างอยู่โอเคทุกคนตอนนี้ผมอยากให้ดูตรงบริเวณนี้นิดนึงจริงๆตรงเนี้ยมันมืดมากเพราะว่าด้านหลังตรงเนี้ยเขามีแสดงแสงสีตรงฉากด้านหลังมันจะต้องมืดแล้วก็ให้แสงมันไปรวมอยู่ตรงฉากด้านหลังอย่างเดียวแต่ลองดูประสิทธิภาพของตัวกล้องตัวนี้ครับในการถ่ายกลางคืนนะครับด้วยตัวของโหมด Pure Shot เนี่ยที่มันทำให้การถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยมันได้ภาพที่สว่างรวมถึงข้อสำคัญลองสังเกตดูครับเรื่องของกันสั่นที่ตัวกล้องตัวเนี้ยยังทำได้ดีครับยิ่งตัวของการใช้ตัวของ S Pro ตอนที่ผมไปเดินตลาดดูเนี่ยหรือแม้กระทั่งผมมาลองตอนที่กลับมากรุงเทพเนี่ยไปลองที่สยามก็คือเราเดินบล็อกเนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เดินบล็อกเนี่ยก็คือตัวแสงไฟที่เป็นแสงไฟอาร์ติแฟกต์พวกหลอดไฟต่างๆเนี่ยมันจะยังแบบไม่ได้มีความสั่นไหวตรงนั้นเวลาที่เราเดินถือบล็อกตอนกลางคืนเนี่ยถ้าใครใช้กล้อง Action Cam เนี่ยจะรู้ว่ามันไม่ได้เหมาะกับการใช้ถือถ่ายบล็อกตอนกลางคืนเพราะว่ามันไปจับพวกหลอดไฟพวกนี้แล้วบางทีซอฟต์แวร์กันสั่นเนี่ยมันทำงานผิดพลาดแต่กับตัวกล้อง Insta 360 S Pro เนี่ยโอเคมากถ้าจะหยิบกล้องมาใช้กลางคืนเป็นครั้งคราวแบบนี้ในจังหวะที่เราอยากบล็อกหรืออยากถ่ายเนี่ยมันคาดหวังได้ครับทีนี้คงมีคนสงสัยนะครับว่าตัวของ S Pro เวลาที่ถ่ายกลางคืนมันดีแบบนู้นแบบนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกับตัวของคู่แข่งล่ะอย่างตัวของ DJI Action 4 ตัวของ GoPro 12 เนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมมันเหมือนกันไหม
ที่ผมถ่ายเนี่ยก็คือเอาตัวกล้องอยู่บนคานอันเดียวกันแล้วผมก็ถือถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยอันนั้นน่ะก็คือตั้งค่าเหมือนกันอยู่บนคานอันเดียวกันตรงนั้นภาพที่ออกมานะครับเอาแค่ตอนที่เดินถ่ายตอนที่เจอแสงไฟเยอะๆก่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของซอฟต์แวร์กันสั่นเนี่ยในตัวของ GoPro เนี่ยทำงานผิดถ้าดูภาพโดยรวมครับตอนที่เราเดินเจอแสงไฟลักษณะที่เป็นบล็อกแบบเนี้ยครับโอเคตัวของ S Pro ตรงนั้นโอเคคาดหวังได้ในเรื่องของความสว่างของภาพแล้วก็ตัวของ DJI เนี่ยก็ใกล้เคียงกันในลักษณะที่ว่าเรื่องของกันสั่นยังทำงานได้ดีกว่าตัวของ GoPro ครับแล้วก็ยิ่งถ้าไปเจอในที่แสงน้อยมากๆนะครับในที่แบบที่มันมืดแบบสลัวมากเนี่ยมีแสงไฟน้อยๆเนี่ยอันเนี้ยยิ่งเห็นชัดครับว่าตัวของ Insta360 S Pro เนี่ยเรื่องของ noise เนี่ยที่มันขจัดออกไปได้เยอะมากในกล้องเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีการ process ในเรื่อง noise เนี่ยตอนที่ถ่ายกลางคืนเนี่ยออกไปได้เยอะพอสมควรจนได้ภาพออกมาอย่างที่เราเห็นกันครับกันสั่นในตัวของ GoPro เนี่ยทำงานผิดจนผมเองก็สงสัยเหมือนกันครับผมกลับมาบ้านผมดูตัวของฟุตเทจเนี่ยผมมีลงไปถ่ายซ้ำด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยลองเอาตัว GoPro ไปถ่ายซ้ำซิว่าที่เราถ่ายมาเราตั้งค่าอะไรผิดไหมซึ่งพอผมเอาไปถ่ายซ้ำผมตั้งค่าเป็นตัวของ Hyper Smooth เหมือนเดิมเลย Turn on หรือแล้วก็ลองที่มันเป็นขั้นกว่าของตัว Hyper Smooth เนี่ยตัวของภาพก็ออกมาเหมือนเดิมครับซอฟต์แวร์กันสั่นในตัว GoPro เวลาที่ถ่ายกลางคืนมีการทำงานผิดภาพไม่นับรวมกับเรื่องของความมืดนะครับภาพที่ได้จากตัวของ GoPro ตอนที่เราใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยมืดกว่าอีก2ตัวมากครับตรงนั้นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้กล้องตัวนี้มันใช้งานสนุกนะครับในการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือเขามีฟีเจอร์ 2-3 อย่างที่มันเอื้ออำนวยให้คนถ่ายวิดีโอเนี่ยมันทำงานได้สะดวกขึ้นครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือกล้องตัวนี้ครับตัว S Pro เนี่ยมีฟังก์ชันที่ทำให้เราสามารถหยุดถ่ายวิดีโอได้ชั่วคราวในระหว่างที่เราถ่ายได้ด้วยครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยครับแล้วเราแบบถ่ายอยู่ปุ๊บเราไม่จำเป็นต้องกด stop เพื่อให้ตัวของไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยมันเซฟลงไปที่ตัวของเมมการ์ดทันทีครับแต่คือเรากด pause ไว้ก่อนครับแล้วเราก็ย้ายตัวเราไปถ่ายอีกมุมนึงไปถ่ายอีกที่หนึ่งอันเนี้ยสามารถทำได้แล้วเราก็กดให้มันถ่ายต่อเนื่องไปเลยได้ครับสิ่งสำคัญอันเนี้ยไม่ใช่แค่ตัวของการถ่ายวิดีโอณปัจจุบันที่เราพอชได้ครับแต่คือเราไปเลือกตัววิดีโอที่เราถ่ายเก่าๆเนี่ยขึ้นมาแล้วเราก็กดปุ่มให้มันถ่ายต่อเนื่องได้ด้วยอันเนี้ยดีมากครับแล้วก็2ครับในการถ่ายวิดีโอนะครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยยิ่งคนทำคอนเทนต์เนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่ามันจะต้องมีจังหวะที่บางทีพูดผิดพูดถูกแล้วก็เวลาเราพูดผิดเราก็ต้อง stop แล้วตัวของไฟล์วิดีโอมันก็จะเซฟลงไปในเมมมันก็จะเปลืองเมมมากแต่คือกล้องตัวเนี้ยมันมีฟีเจอร์ให้เรายกเลิกตัวของไฟล์วิดีโอในขณะนั้นๆได้ด้วยอย่างเช่นถ้าผมพูดผิดเนี่ยผมสามารถกดค้างที่ปุ่มตรงstart stop record ค้างไว้ครับมันก็จะมีการหน่วงเวลาแล้วก็จะบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะ cancel ตัวของการถ่ายวิดีโออันนี้ให้นะแล้วตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถแตะที่หน้าจอ2ครั้งหรือแตะที่ลูกศรบนหน้าจอเนี่ยเพื่อที่จะทำเป็น Digital Zoom 2x โดยที่ไม่สูญเสียความละเอียดได้ด้วยครับรวมถึงอันสุดท้ายครับตัวเนี้ยจริงๆเขาจะมีตัวของ Voice Command ด้วยแต่คือ voice command เนี่ยในสถานการณ์จริงเนี่ยที่ออกไปแล้วมันมีเสียงอึกกระทึกอะผมไม่ค่อยได้ใช้แต่คือผมอะจะชอบตัวของ gesture control ที่เป็นการให้เรากางมือ5นิ้วก็จะเป็นการ start ตัวของการถ่ายวิดีโอแล้วถ้าเรากางมือทีนึงในการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็จะ stop การถ่ายวิดีโอตรงนั้นรวมถึงนะครับการใช้ตัวของ2นิ้วนะครับในการชูแบบเนี้ยมันก็จะรู้ถ้าชู2นิ้วแบบเนี้ยก็คือเราจะถ่ายรูปนิ่งครับอันเนี้ยช่วยอำนวยความสะดวกตอนที่ไปเที่ยวมากครับเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของ start stop ชู5นิ้วเนี่ยในสถานการณ์จริงตรงเนี้ยมันจะมีจังหวะครับที่พอผมสตาร์ทไป5นิ้วเสร็จปุ๊บมันก็จะมีจังหวะที่พอผมถ่ายไปเนี่ยแล้วมีแบบจังหวะยกมือมานิดนึงเนี่ยแล้วกล้องมันจำได้ว่าอันเนี้ย5นิ้วปุ๊บมันก็กลายเป็น stop วิดีโอที่ผมถ่ายอยู่ในขณะนั้นทันทีตอนแรกเนี่ยก็งงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีกล้องมันหยุดถ่ายวะตรงนั้นก็ยังคิดว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าพอมาดูดิมือผมมันขึ้นมาแล้วมันแบบเห็นว่าเหมือน5นิ้วปุ๊บ
ปุ๊บมันก็เลยสั่งให้ตัวกล้องมันหยุดถ่าย ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยถ้าใครจะใช้ตัวของ gesture 5 นิ้วนะครับในตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ให้รู้ก่อนว่าเราอย่าแบบยกมือขึ้นมาแล้วทำเป็นเหมือนแกว่งมือ5นิ้วอะไรแบบนี้ครับทีนี้มาถึงเรื่องของไมโครโฟนบนตัวกล้อง Insta360 S Pro ครับเป็นสิ่งที่คนถ่ายวิดีโอเราก็คาดหวังอยู่แล้วว่าจังหวะที่เราหยิบมาตัวกล้อง Action Cam มันคือกล้องที่ใช้งานสนุกมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นกล้องที่จะต้องต่ออะไรแบบเพิ่มเติมมากตรงนั้นบางทีหยิบมาจังหวะสนุกเราก็อยากให้ตัวของไมโครโฟนมันทำงานได้ดีอยู่ด้วยนะครับซึ่งตัวของไมโครโฟนก็จะมีอยู่บนด้านบนนะครับมีอยู่ตรงที่ข้างใต้เลนแล้วก็อยู่ตรงด้านข้างที่บริเวณที่ใกล้ๆกับปุ่ม power อีกด้านหนึ่งตรงนี้ครับทีนี้ลองไปดูกันครับว่าตัวของเสียงที่ได้จากไมโครโฟนบนตัวกล้องเนี่ยเวลาที่ใช้ในสถานการณ์จริงในหลายๆสถานการณ์เนี่ยตอนที่ยังไม่ได้ตัดต่อในเรื่องเสียงยังไม่ได้มีการ process เรื่องเสียงเปรียบเทียบกับตัวของการที่เรามีการ process เรื่องเสียงมีการตัด noise ambience ต่างๆออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างรวมถึงนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างตอนที่ใช้ตัวของที่เป็นตัวไมค์ในตัวกล้องเปรียบเทียบกับตัวของไมค์ wireless ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีโซเชียลค่ะมาถึงร้านข้าวมันไก่ไม่ได้กินจ้าหมดจ้าตอนนี้คือเวลาบ่ายโมง22 นาทีจ้าทุกคนโซเชียลโอเคตอนนี้มาเดินมาน่าจะประมาณสักเกือบท้ายสวนสาธารณะที่เขาจัดงานแล้วครับกันไงบ้างคะงานนี้ชอบมากเลยค่ะแนะนำให้ทุกคนมาจริงเหรอใช่ผมก็แนะนำเหมือนกันว่าถ้าจะมาเชียงรายในช่วงปลายปีเนี่ยหาดูพวกอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องแบบที่จัดในเชียงรายพวกยิ่งงานดอกไม้โอเคตอนนี้มาเดินมาน่าจะประมาณสักเกือบท้ายสวนสาธารณะที่เขาจัดงานแล้วครับกันไงบ้างคะงานนี้ชอบมากเลยค่ะแนะนำให้ทุกคนมาจริงเหรอใช่ผมก็แนะนำเหมือนกันว่าถ้าจะมาเชียงรายในช่วงปลายปีเนี่ยหาดูพวกอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องแบบที่จัดในเชียงรายพวกยิ่งงานดอกไม้โอเคครับทุกคนตอนนี้มาลองเรื่องของไมโครโฟนตัวกล้อง Insta360 S Pro ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเสียงที่ทุกคนได้ยินมาจากตัวไมโครโฟนของตัวกล้องเลยนะครับระยะห่างระหว่างกล้องกับตัวผมเนี่ยประมาณแบบไม่ถึงแบบตึงแบบสุดช่วงแขนนะถ้าเทียบเป็นเซนติเมตรก็ประมาณสัก40-50 เซนติเมตรนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้มาลองเรื่องของไมโครโฟนตัวกล้อง Insta360 S Pro ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเสียงที่ทุกคนได้ยินมาจากตัวไมโครโฟนของตัวกล้องเลยนะครับระยะห่างระหว่างกล้องกับตัวผมเนี่ยประมาณแบบไม่ถึงแบบตึงแบบสุดช่วงแขนนะถ้าเทียบเป็นเซนติเมตรก็ประมาณสัก40-50 เซนติเมตรนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมต่อตัวของไมโครโฟนแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในสถานที่เดิมก็คือตรงแถวประตูท่าแพติดกับคูเมืองของเชียงใหม่นะครับลองดูเรื่องประสิทธิภาพครับเวลาที่เราต่อตัวของไมโครโฟนเข้าไปกับตัวกล้อง S Pro ตัวนี้นะครับโดยตัวของไมโครโฟนที่ผมต่อเข้าไปตอนนี้เนี่ยก็คือตัวของ Rode Wireless Pro ครับที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เป็นตัวหลักเลยเนี่ยลองดูครับเวลาที่เราต่อไมโครโฟนเข้าไปนะครับประสิทธิภาพเสียงเนี่ยมันแตกต่างกับตอนที่เราไม่ต่อยังไงบ้างนะครับส่วนใครที่จำเป็นจะต้องต่อตัวของไมโครโฟนนะครับก็จำเป็นที่ต้องซื้อตัวของ Mic Adapter อันนี้ครับซึ่งตัว Mic Adapter เนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ800 กว่าบาทครับแต่คือตรงเนี้ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็นทั้ง3ตัวนี้ครับมันจะเป็นเซ็ตคอมโบสำหรับใช้ตัวของไมโครโฟนกับตัวของ Insta360 S Pro ตัวนี้ครับทั้ง3ตัวเนี้ยถ้าเข้าไปดูที่ตัวของ Official Store ของตัว Insta360 เนี่ยคอมโบเนี้ยเขาจะขายอยู่3ชิ้นเนี้ยรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนิดๆครับตรงนั้นให้ซื้อทั้ง3ตัวนี้มันจะพอเอามาประกอบร่างกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเซตเลยครับอันนี้ผมประกอบให้ดูแล้วครับว่าตัวของไมโครโฟนเวลาเราประกอบเข้าไปกับตัวของ S Pro เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ครับเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัวของที่เป็นMic Adapter อันนี้ครับ Mic Adapter อันเนี้ยมันจะเป็นตัวของ Mic Adapter ที่สามารถที่จะมีตัวของช่อง USB-C เนี่ยแล้วเราก็ใช้ตัวไมค์เนี่ยต่อได้แล้วก็ยังเสียบตัวของ USB-C เข้ากับกล้องได้ด้วยนะครับแล้วก็ถัดมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือตัวของที่ไว้วางตัวของไมโครโฟนของเราเนี่ยก็คือตัวของโคชูมันคือตัวฐานอันเนี้ยครับอันเนี้ยก็จำเป็นครับเพราะว่ามันเอาไว้แขวนไว้เสียบตัวของไมโครโฟนเนี่ยเข้าไปด้านข้างแบบนี้ครับอันเนี้ยครับแล้วก็ตัวฐานอันเนี้ยครับตรงเนี้ยครับที่เห็นเนี่ย
อันเนี้ยจะเป็นตัวของ Quick Release ครับที่จะต้องซื้อแยกต่างหากแต่คือในกล่องเนี่ยเขาจะมีให้อีกแบบหนึ่งแต่คือมันจะไม่สามารถเอามาเสียบตัวของโคชูแบบนี้ได้ครับผมแนะนำว่าสำหรับคนที่จำเป็นจะต้องใช้ไมโครโฟนแยกนะครับตรงนี้ก็ให้ซื้อทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเป็นเซตเดียวกันไปเลยครับอยู่ที่ราคาประมาณ 1,600 กว่าบาทนิดๆครับตรงนี้ก็อันเนี้ยคุ้มค่าครับเพราะว่าถ้าซื้อแยกแต่ละส่วนเนี่ยทีละอันเนี่ยมันจะมีราคาสูงกว่านี้ครับนอกเหนือจากการถ่ายวิดีโอทั้งในตอนกลางวันตอนกลางคืนรวมถึงเรื่องไมโครโฟนที่ทำได้ดีของตัว S Pro แล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ตัวกล้องเนี่ยมันใช้งานสนุกเนี่ยก็คือเรื่องฟีเจอร์ต่างๆที่ทาง Insta360 เนี่ยเตรียมไว้ให้ในตัวของ S Pro นะครับรวมถึงในตัวแอปเนี่ยฟีเจอร์ที่มันเหมือนจะเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับก็คือเวลาเราโอนไฟล์ลงไปในตัวของโทรศัพท์มือถือดาวน์โหลดจากตัวไฟล์ที่อยู่ในกล้องลงไปในโทรศัพท์มือถือมักจะต้องเปิดตัวแอปค้างไว้หน้านั้นตอนที่เราดาวน์โหลดวืดแล้วมันแบบน่าเบื่อมากแต่ตัวของ Insta เนี่ยเขาทำให้การดาวน์โหลดตัวของไฟล์วิดีโอจากตัวกล้องมาที่ตัวแอปเนี่ยทำเป็นแบ็กกราวด์ดาวน์โหลดได้ครับยิ่งถ้าเราใช้ตัวของ iPhone รุ่นใหม่ๆที่เป็น Dynamic Island มันก็จะมี Status บอกที่ตัวของ Dynamic Island เลยตอนที่เราออกไปอยู่หน้าอื่นเนี่ยว่าโอเคตอนนี้ที่เราเนี่ยจับกรุ๊ปโอนไฟล์ดาวน์โหลดมาจากตัวกล้อง20 ไฟล์ตอนนี้ถึงไฟล์ที่เท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้ทีนี้มาถึงเรื่องข้อจำกัดในการใช้งานกล้องตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่คนที่เป็นโปรนะครับอยากได้ตัวของ40 บิตเนี่ยกล้องตัวเนี้ยยังไม่มี40 บิตนะครับแล้วก็จะไม่มีตัวของ Lock Profile นะครับกล้องตัวเนี้ยจะเป็นตัวของที่ไม่เป็น Lock Profile แต่จะเป็น Flat Profile นะครับตรงนี้อันเนี้ยอย่างแรกครับ2เนี่ยก็คือกล้องตัวเนี้ยครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วแบบมีใจแล้วอยากซื้อตัวกล้อง Action Cam ตัวนี้มากแต่ยังไม่เคยใช้กล้อง Action Cam มาก่อนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ก่อนนะครับว่าในกลุ่มกล้อง Action Cam ทั้งหมดทุกยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ Minimum Focus ครับหรือระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ยอยู่ห่างออกไปอยู่ประมาณนึงนะครับอย่างตัวของ S Pro เนี่ยMinimum Focus จะอยู่ที่40 เซนครับตรงนี้เวลาที่ใช้งานเนี่ยก็จะต้องกะดูว่า40 เซนเผื่อไว้นิดนึงหรือแบบถ้าคุณแขนยาวกว่านี้ก็ส่งไปให้มันไกลขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับซึ่งอย่างของผมเนี่ยก็คือแขนผมจะอยู่ที่ประมาณ70 เซนครับระยะประมาณ40 เซนก็จะอยู่ประมาณเนี่ยครับครึ่งแขนประมาณนี้แล้วก็ถัดมานะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับว่าใช้งานได้นานไหมนะครับตรงนั้นผมไปกับตัวกล้องตัวนี้ตลอดทริปเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยผมมีแบตเตอรี่ก้อนเดียวครับตรงนี้ถามว่าพอใช้งานไหมในระหว่างวันแต่ละวันเนี่ยถ้าเอาแบบไม่ชาร์จเลยแน่นอนมันไม่พออยู่แล้วครับก็จะต้องมีจังหวะชาร์จแต่คือโชคดีที่ว่าการชาร์จตัวของกล้องตัวนี้ถ้าเราต่ออะแดปเตอร์ที่ผมใช้อยู่ประจำได้นะผมพกไปเนี่ยก็คือตัวของอะแดปเตอร์ที่เป็นตัวของ66 วัตต์ตัวของ100 วัตต์เนี่ยอันนั้นมันด้วยความที่ตัวของการชาร์จเนี่ยมันคือรองรับตัวของฟาสต์ชาร์จที่30 วัตต์เนี่ยอันนั้นมันวุบเดียวเลยครับถ้าเราต่ออะแดปเตอร์ได้เนี่ยมันแป๊บเดียวเลยเนี่ยมันแบบเดี๋ยวมันแบตมันเต็มแล้วอันนั้นก็ไม่ค่อยห่วงอะไรหรือแม้กระทั่งตอนอยู่บนรถเนี่ยก็มีการเสียบสายตัวของที่เป็นสายชาร์จ C2C กับตัวรถเนี่ยอันนั้นก็ปุ๊บแป๊บเดียวแบตเตอรี่มันก็ขึ้นมาแล้วมีแค่จังหวะที่ผมคิดอยากได้ว่าแบบขอแบตเตอรี่สัก4 ก้อนได้ไหมก็คือจังหวะที่ไปบ้านดำนิดเดียวเลยครับตรงนั้นจังหวะที่ไปบ้านดำเนี่ยอันนั้นคือผมถ่ายในบ้านดำของอาจารย์ถวันดัชนีที่เป็นเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่จัดแสดงด้วยเนี่ยผมอยู่ในนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งได้ครับก็แน่นอนถ้าถ่ายตลอดเนี่ยแบตเตอรี่ก้อนเดียวมันก็ไม่พอก็จะต้องของผมในกรณีนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่ก้อนเดียวก็คือก็เสียบชาร์จตัว power bank ตัว power bank จ่ายไฟ20 วัตต์นั้นก็มันก็ยังช่วยว่าตัวของการชาร์จเนี่ยมันไม่ได้ช้าอะไรมากก็เสียบชาร์จไปจังหวะที่ไม่ได้ถ่ายเนี่ยผมก็มีปิดตัวของกล้องเนี่ยบ้างนิดหน่อยแต่คือเอาจริงในจังหวะถ่ายเราก็แค่สแตนด์บายกล้องก็ยังเปิดอยู่ถ้ามันจะต้องแบบออโต้พาวเวอร์ออฟไปก็ไม่เป็นไรแต่คือโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้ปิดกล้องโดยธรรมชาติที่ผมถ่ายอยู่แล้วก็มีแค่จังหวะนั้นนะที่เรารู้สึกว่าถ้าถ่ายแล้วมีแบตเตอรี่ก้อนที่2 3 4ได้เนี่ยอันนั้นก็จะได้สลับไปมาเนี่ยก็น่าจะสะดวกดีเพราะว่าจังหวะถ่ายเนี่ยถ้ามีแบตก้อนเดียวแล้วก็เราหยิบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีสายออกมานิดนึงปุ๊บแล้วก็กลายเป็นตัวของแบตเตอรี่ตัว power bank มันก็จะแบบหนักนิดนึงตรงนั้นแค่นั้นเลยครับแล้วก็ถัดมาถ้าจะมีข้อไหนอีกเนี่ยผมว่าเรื่องของตัวของ overheat ว่าเจอไหมในการใช้งานนะครับเท่าที่ผมใช้งานนะครับในลักษณะที่ถ่ายหยุดไปเนี่ยซึ่งถ้าเป็นคนทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เราถ่ายนาน
ตอนที่เราถ่ายตัวเองสมมติคุณพูด5นาที10นาทีเนี่ยแล้วก็ถ้าจังหวะที่ตอน insert คุณถ่ายวิวถ่ายนกถ่ายแมวอะไรแบบเนี้ยเพื่อทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะถ่ายสั้นๆถ่ายหยุดถ่ายหยุดเนี่ยผมไม่เจอนะครับเรื่องของ overheat ผมถ่ายเนี่ยก็คือหลักๆก็คืออยู่ที่ 4K 25 เฟรมกับตัวของ 4K 50 เฟรม per sec เนี่ยทั้งหมดผมไม่เจอเรื่อง overheat เลยครับทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องการเลือกซื้อตัวกล้องนะครับว่าตัวของ S Pro เนี่ยเราจะซื้อแพ็กเกจไหนดีรวมถึงเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะครับที่ผมมีอยู่ในตอนนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยเรื่องของตัวกล้องเนี่ยจริงๆพอเราเข้าไปดูในหน้าเว็บเนี่ยมันจะมีหลายแพ็กมากครับทั้งเรื่องของที่เป็นเซตมาตรฐานนะครับว่าเฉพาะตัวกล้องอย่างเดียวแล้วก็มีเซตที่เป็นแบบสำหรับครีเอเตอร์นะครับก็จะมีของเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ endurance ที่มีตัวของแบตเตอรี่เพิ่มเติมเข้ามามีตัวแท่นชาร์จมาให้ด้วยแบบนั้นนะครับรวมถึงอีกหลายเซตมากรวมถึงของที่เป็นสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ครับซึ่งพอเราเข้าไปดูก็จะงงๆผมเริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยว่าถ้าเราซื้อเฉพาะตัวที่เป็นสำหรับตัวกล้องเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นกล่องเดียวๆแบบนี้ครับในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวกล้องแน่นอนนะครับมีสายชาร์จมาให้มีตัวของอุปกรณ์มาให้อีก2อย่างนะครับซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตัวนี้ครับเป็นตัวที่ต่อกับตัวกล้องในลักษณะที่เป็นตัวของตัวเป็นเมาส์เนี่ย standard mouse สำหรับใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นกลุ่มของกล้อง action cam ได้ทั้งหมดเลยครับตรงนี้ครับซึ่งตัวของการต่อตรงเนี้ยตรงพื้นตรงฐานตรงเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กครับแล้วก็มีเขี้ยวในการต่อเวลาที่เราเอามาต่อกับตัวกล้องเนี่ยพอเราเสียบเข้าไปเนี่ยปุ๊บมันจะดูดเข้าไปครับแต่คือมันอาจจะยังไม่ได้แน่นหนาแบบให้มันแบบแน่นๆนะครับตรงเนี้ยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยให้กดเข้าไปนิดนึงครับตรงที่มันเป็นเหมือนเขี้ยวเนี่ยตรงแง่งๆตรงเนี้ยครับให้กดเข้าไปนิดนึงครับมันจะดังแก๊กๆครับเนี่ยได้ยินไหมครับนิดนึงครับเนี่ยครับพอดังแบบเนี้ยก็คือมันจะแน่นหนาแล้วครับตรงเนี้ยก็จะสามารถเอาไปใช้กับพวกอุปกรณ์เสริมที่เป็นกลุ่มกล้อง Action Cam ได้ทั้งหมดครับแล้วก็2ครับก็คือตัวของที่เป็นไว้สำหรับเป็นตัวของแป้นนะครับไว้สำหรับแปะกระจกครับเป็นตัวของ suction cup อันเนี้ยครับอันเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยผมเอาไปใช้งานตอนที่ไปทริปเชียงรายเชียงใหม่ด้วยซึ่งอันเนี้ยในเบื้องต้นมันโอเคมันเวิร์คครับแต่จะไม่เหมาะกับการที่เราเอาไปติดที่กระจกเนี่ยเป็นแบบโหกึ่งถาวรหลายวันติดต่อกันอย่างที่ผมทำนะครับเพราะว่าอันนั้นมันจะโดนความร้อนได้เพราะว่าด้านหลังของตัว suction ครับอันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นกาวครับแปะลงไปที่พื้นผิวนะครับอย่างเช่นกระจกที่เป็นพื้นผิวเรียบหรือแบบโต๊ะอะไรแบบนี้ครับถ้าเป็นลักษณะการใช้งานแบบวันต่อวันแล้วเรามีการแกะออกเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาครับแต่อย่างในกรณีเนี้ยก็คืออันเป็นการใช้งานจริงนะครับก็คือเป็นจังหวะที่ผมติดอยู่บนกระจกหน้ารถเนี่ยคือประมาณร่วมตุ๊ดครึ่งเดือนได้ครับตรงนั้นตัวของความร้อนที่มันมาโดนตัวของกาวด้านหลังมันก็ยิ่งทำให้กาวมันยิ่งผสานไปที่ตัวของกระจกมันทำให้ดึงออกหรือแทบจะไม่ได้เนี่ยก็คืออันนี้เป็นสภาพที่ใช้งานมาแล้วผมดึงออกมานะครับตรงนี้คือก็เตือนไว้ว่าถ้าจะใช้ตัวเนี้ยที่มาในกล่องเนี่ยก็คือใช้งานเสร็จให้ดึงออกใช้งานเสร็จให้ดึงออกอย่าติดไว้ที่กระจกจนนานเกินไปซึ่งถ้าใครมีแววที่จะใช้ตัวของ suction cup จริงจังในการที่จะใช้งานไปแปะที่กระจกรถนะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ซื้อตัวของ suction cup ที่เป็นลักษณะที่เป็นปั๊มสุญญากาศแบบดีๆไปเลยนะครับตรงนี้ผมแนะนำตัวของ small leg ซึ่งอันนี้จริงๆเป็นตัวที่ผมจะต้องเอาไปที่เชียงรายแต่คือจังหวะที่ผมไปเนี่ยของมันยังไม่ส่งมาซึ่งอันนี้ผมแนะนำตัวนี้ไปเลยนะอย่าไปซื้อตัวเล็กๆครับเพราะว่าในกรณีที่คุณไปซื้อตัวเล็กนะครับผมเคยใช้ของตัวของ PGY Tech เนี่ยตรงลูกบอลตรงเนี้ยพอเจอความร้อนนานๆเนี่ยตรงพลาสติกมันจะแตกครับตรงนั้นผมใช้งานได้ไม่ได้นานนะครับตัวของที่เป็นตัวของ suction cup ตัวเล็กสำหรับกล้อง action cam อะไรแบบนี้ผมแนะนำซื้อตัวใหญ่อันนี้ไปเลยครับเพราะว่าตัวใหญ่อันเนี้ยตัวของแป้น suction cup อันเนี้ยผมซื้อเป็นตัวของ4นิ้วนะครับของ small rig เนี่ยมันจะรองรับเรื่องของน้ำหนักครับของตัวกล้องใหญ่ได้ถึงระดับประมาณ2กิโลด้วยครับเผื่อจังหวะว่าเราจะแขวนตัวกล้องที่มันเป็นกล้องใหญ่ของเราเนี่ยในการใช้งานถ่ายในรถอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยแขวนได้เลยครับตรงนี้อันเนี้ยผมแนะนำราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของตัวกล้อง Insta3.0 S Pro ที่ผมได้ใช้งานตลอดระยะเวลาหลายอาทิตย์นี้นะครับใครยังมีคำถามค้างคาใจอยู่เกี่ยวกับกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้ครับสำหรับผมตอนนี้กับตัวของ Insta3.0 S Pro ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ